นัดกันประมาณออก8 โมงนะจ๊ะตอนนี้เรายังไม่ออกค่ะตอนนี้9 โมงครึ่งเราปั่นออกมาจากฮัมบูร์กแล้วในที่สุดทั้งเส้นมันเป็นทางรถไฟสายเก่าแล้วเขาก็เลยปรับให้มาเป็นทางจักรยานทางคนเดินเล่นสถานการณ์ตอนนี้บาดเจ็บแล้วนะดูสภาพก่อนว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้จ้ะฮัลโหลวันอาทิตย์วันอาทิตย์ก่อนไปทำงานอะไรนะไม่ได้ยินเลยก่อนไปทำงานก่อนกลับไปทำงานเราจะไปปั่นวันนี้ลองปั่นไปลูเบกและบิยอนดูว่าจะเป็นยังไงขากลับน่าจะนั่งรถไฟกลับเนี่ยใช่แล้วค่ะทุกคนไปดูทะเลแห่งเยอรมันดูดิว่าวันนี้อากาศจะดีแล้วเปล่าตอนนี้ยังไม่มีแดดนะคะบอลติกซีแล้วก็มีลมด้วยประมาณกี่โลนะ100 โล117รวมปั่นกลับมาที่สถานีรถไฟลูเบกโอเคซึ่งเรากลับรถไฟนั่นเองเลยตอบให้เลยค่ะเราคงจะไม่ได้ปั่นกลับมาอีก80 กิโลเมตรแล้วจ้ะไปจ้ะโอเคเรานัดกันประมาณออก8 โมงนะจ๊ะตอนนี้เรายังไม่ออกค่ะตอนนี้9 โมงครึ่งเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอาเสื้อหนาวเสื้อกันลมเพราะว่าวันนี้อากาศเย็นนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปรีเบคกันออกตัวอีกรอบนึงพี่ได้เสื้อแล้วพี่ไปจ้ะไปจ้ะเราปั่นออกมาจากฮัมบูร์กแล้วในที่สุดใจจะขาด ผ่านเมื่อกี้ไฟแดงหมดแรงกับการออกตัวใหม่ ว้าว ตรงนี้ทั้งเส้นมันเป็นทางรถไฟสายเก่าแล้วเขาก็เลยปรับให้มาเป็นทางจักรยานทางคนเดินเล่นมันเลยอยู่ในแบบว่ามีต้นสนต้นไรล้อมรอบว่าดูวิวซะก่อนโน่เนยไปฉิวแล้วตอนนี้เราไปอยู่ในถนนเส้นเล็กๆลัดเลาะเพื่อที่จะไปลูเบกเนยตามมาแล้วโอ้ what a view น้องวัวมิลค์สถานการณ์ตอนนี้บาดเจ็บแล้วนึงมีคนล้มเพราะว่าเดี๋ยวผิดทางแล้วตกใจที่ผีเรียกไหนเล่าเหตุการณ์ของตัวเองดิไม่มีก็ขับมาแล้วก็อยู่เรียกแล้วก็ไอหันหลังแล้วไอก็ล้มจบเพราะว่ามันเป็นเกรดอย่างนี้แต่ไม่ได้เข้าเกรดด้วยแต่อยู่แอดวานซ์จะมาฝั่งนี้ไปด้านข้างเลยช้ำเรียบร้อยตอนนี้มาได้30 โลแล้วเดี๋ยวค่อยคิดว่ายังไงต่อก็มี2 ทาง ไม่ปั่นไปให้ถึงดูในบวกกินข้าวแล้วก็นั่งรถไฟกลับก็
ปั่นไปหาสถานีรถไฟแล้วก็กลับ ใช่ไหม มันไม่ได้เจ็บมันเจ็บข้อเท้ามากกว่าไอ้ตรงนี้มันแค่เซฟอะ อ๋อ ก็เดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บหนึ่งรอดูอาการ Moin. Braucht ihr was, oder? Nee, ich bin noch hingefallen. Ich brauche einen Moment. Soll ich dir so Pflaster und Desinfektionsspray oder sowas geben? ihr? Habe ich dabei. Ach so, Ja? das wäre super lieb. Klar. Danke. Keine Frage. Super, ja. แหมเมื่อกี้มีคนใจดีเขาปั่นผ่านมาแล้วเขา มีเปตาดีนพอดี ใช่แล้วเขาเห็นว่า เป็นแผลนู่นนี่นั่นบอกว่าให้ช่วยไหมเขาก็แบบว่า เหมือนเขาปั่นไบค์แพ็คกิ้ง ใช่คือเขาคือตัวสามีเขาปั่นรถอยู่แล้วเขาเห็นแล้วเขาก็เหมือนประมาณว่า พวกมึงไม่น่าจะพกอะไรมันมาหรอก เขาก็เลยบอกว่าเขา on the way หลายวันเขามีของเยอะ แล้วแฟนเขาก็มีเปตาดีนพอดี ก็เลยได้ฆ่าเชื้อนิดๆหน่อยๆเพราะตอนนี้เลือดมีความซิปแล้วจะมีความแฉบจ้ะ ทุกคนพร้อมช่วยเหลือ จ้ะ สบาย very good community จ้ะ นี่ขนาดออกมา out of nowhere คือกูเจอคนก็บุญแล้วตอนนี้ นี่จ้ะเยี่ยมจ้ะ แล้วเป็นไงขา ก็เจ็บเซ มา ฟ แล้วข้อขา ก็ขาไม่มีอะไร โอเค ไม่ได้กระแทกเขา แค่ ก็เดี๋ยว สลุยสไลด์ งั้นเดี๋ยวลองปั่นไปเรื่อยๆ ดูก่อนค่อย ดูสภาพก่อนว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้จ้ะ แต่ตอนเนี้ยคืออยากจะไปต่อเพราะอยากไปกินกาแฟ ๆ ก็ไปเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวดูอาการเรื่อย จุดมุ่งหมายคือของกินล้วนๆเลย ถ้าหันกลับตอนนี้ต้องกลับไปกินบ้าน ๆ ไปให้ถึงรูในบวกแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ลูเบก รีเบก ลีเบกเราค่อยดูว่าจะปั่นต่อไปทะเลหรือว่ายังไงจะ50 โลแล้ว ยังอีกน่าจะประมาณ20 กว่าโลก่อนจะถึงลีเบก ว้าว ถนนเงียบๆอีกประมาณ10 โล อีก10 โล ไม่รู้สึกเหมือนไอโดนแมลงโจมตีแบบมันพุ่งเข้าชนไอเหมือนปล่อยมิสไซล์เลย พอมีแดดพอเริ่มอุ่นขึ้นแมลงก็เริ่มเยอะขึ้น วิวไร่วิวสวนตลอดทาง เข้าฮันเซอร์สตัดลีเบกแล้ว เข้าเขตลีเบกแล้ว พุ่ง ต้องพูดเลยเหรอ ถึงลูเบกแล้ว ใช่ถึงลูเบกแล้ว ขี่น่ารักมากเลยอ่ะ ดูประตูเข้าเมืองจิ ว้าว ว้าว เดี๋ยวเราก็จะปั่นทะลุไปนั่นแหละ ไป
หาอะไรกินกัน อะไรปั่นมา72 โลมั้ง ใช่แต่ต่อเนื่องก็ไม่ได้ต่อเนื่องมากหรอก ถ้าไม่นับที่ล้มไปอ่ะ คนล้มตอนนี้มีอาการไม่พูดไม่จานะคะ กินกันก้มหน้าก้มตากินกันไม่หยุดเลยนะจ๊ะ อร่อยไหม อร่อย อร่อยมาก ดีขึ้นมาหน่อยนึงจากที่ energy ตกแบบตกควบเลยเมื่อกี้ สรุปก็เดี๋ยวกลับบ้าน ไม่ไปต่อละ เพราะว่าเนยขาเข่าตึงเจ็บเริ่มเจ็บแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปทำแผลก่อน แล้วก็เลยมาขึ้นรถไฟ ใช่ ซึ่งรถไฟมาในอีก นี่ไม่ใช่อันเนี่ย RE 0 RE 8อะมันไม่เห็นขึ้นตรงไหนเลยว่า RE 8เดี๋ยวถามเขาก่อนก็ได้ เดี๋ยวดูต้องเข้า โอ้ ถึงฮัมบูร์กแล้ว เดี๋ยวเดินข้ามไปฝั่งนู้น แล้วเดี๋ยวไปปั่นต่อ ปั่นกลับบ้าน อันนี้เราปั่นกันเจ็ดแล้ว เราปั่นกันไปกี่โลจ๊ะ 76 77 78 รวมกับมันนี่ก็80 กัน นอกแล้วโปรดเป็นลูกมะนาวเลย เอาไหน เอานี้ไหมเอาอะไรนะ ทายา เอาวุ้นฮิวซาวเบอร์ วนไทยไซเบอร์ ของดี เยอะไปไหม ไม่ก็โมกไปเลยให้จบไปกับการปั่นไปลูเบกนะคะ อย่าได้แทบจะไม่ได้เที่ยวเลย เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยพาไปใหม่นะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็มันคืออะไรเผื่อมันมี history เล็กๆน้อยๆแต่วันนี้ไม่ไหวแล้วอะเจ็บเดี๋ยวจะประคบเย็นแล้ว วันนี้ปั่นไปเพื่อนั่งรถไฟกัน ทำไมต้องมาโชดอ่ะ ไม่ได้ว่าอะไรเลยก็แค่บอกให้มันก็ยูบอกไม่ได้เที่ยวมันก็คือปั่นไปเพื่อนั่งรถไฟกัน ใช่ ตอนแรกเราจะปั่นไปจนถึงชายหาด แต่พอหลังจากกินข้าวเสร็จปุ๊บมันตึง ก็เลยบอกพี่ว่ากลับเถอะไม่ต้องแวะอะไรทั้งนั้นแล้ว เพราะว่าไม่ไหวนั่นแหละ พอจ้ะจบจ้ะเดี๋ยวเราจะไปประคบเย็นแล้วจ้ะเพื่อให้น้องมะนาวเขาหยุด ถ้าเราฟิตกว่านี้เราก็ทำได้ ฟิตเปรี้ย ยังไม่ถึงยอด เราจะถึงยอดแล้วเนี่ย โอ้แม่จ้า